วันนี้เราจะมาสอนการคำนวณ Baker Percentage นะคะสูตรของขนมปังโดยใช้โปรแกรม Excel นะคะสูตรนี้ก็คือเวลาเราคำนวณเนี่ยเราสามารถใช้ Excel หรือ Google Sheet ก็ได้นะคะแล้วเวลาทำเนี่ยมันจะได้เวลาเราอยากจะเปลี่ยนว่าเราอยากจะเปลี่ยนน้ำหนักของการทำโดแต่ละโดอ่ะมันสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยมาดูกันที่เครื่องนะคะน้ำจะสร้างเป็นกรอบเป็นไฟล์ Excel เอาไว้นะคะเวลาเราทำเราก็มาตีกรอบอย่างนี้นะคะใส่อินกรีเดียนใส่ส่วนผสมอะไรทั้งหมดนะคะเวลาเราคิดคำนวณ Baker Percentage มันคือวิธีการที่ใช้น้ำหนักแป้งรวมทั้งหมดเป็นหลักในที่นี้น้ำเองน้ำหนักแป้งทั้งหมดเนี่ยน้ำถือว่าเป็น 100% นะคะน้ำก็จะไฮไลท์ไว้ที่สีเหลืองนะคะไอตัวที่เวลาเราคิดคำนวณน้ำหนักเนี่ยเราสามารถใส่เป็นตัวอะไรก็ได้ในที่นี้น้ำใส่เป็น 1,000 จริงๆเราสามารถเปลี่ยนเป็น500เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้สมมุติเราอยากจะใส่เป็น500แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะแล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะทำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าคิดเป็น 1,000 มันก็ง่ายดีนะคะเวลาทำสูตรทำเป็นกรัมไว้นะคะแล้วมาถึงปุ๊บเนี่ยสูตรของเราเวลาเราคำนวณเนี่ยถ้าเราจะต้องการใช้สูตรเนี่ยเราจะเริ่มต้นในการพิมพ์เราจะไปที่เซลล์ในที่นี้คือไอ้กรอบสีฟ้าตรงนี้ที่น้ำกดไว้นะคะเราจะไปเซลล์ที่เราต้องการเนี่ยแล้วเราพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะเท่ากับปุ๊บแล้วก็เราก็มาเลือกน้ำหนักแป้งทั้งหมดนะคะอันนี้น้ำคลิกน้ำหนักแป้งเซลล์ที่มันเป็นน้ำหนักแป้งทั้งหมดนะคะแล้วก็ถึงจะมาคูณกดเครื่องหมายคูณแล้วก็มาคลิกไอตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย 90% ตรงนี้ออกมามันก็จะเป็นสูตรตามที่เห็นนี่นะคะถ้าเราเห็นที่น้ำวงไว้นะคะมันก็จะเป็นสูตรแล้วแต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะเราต้องทำการฟิกเขาเรียกว่าเป็นการฟิกเซลล์เพื่อที่ไม่ให้เซลล์มันขยับเพราะว่าเราต้องการให้ไอตัว 1,000 เนี่ยมันเป็นหลักในการคิดทุกอย่างเราก็เลยต้องใช้เครื่องหมายเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายเขาเรียกว่าสตริงสตริงมันจะอยู่ตรงถ้าดูในแป้นพิมพ์มันจะเป็นตรงเลข4นะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัวเครื่องหมายเหมือนดอลลาร์ไซน์นะคะแล้วก็คือฟิกคอลัมน์ด้วยฟิกแถวด้วยนะคะก็คือพิมพ์สตริงเข้าไปข้างหน้าคอลัมน์แล้วก็พิมพ์สตริงอีกอันที่หน้าแถวนะคะเนี่ยดูตามในภาพเลยนะคะจะเห็นได้ว่าน้ำทำอย่างนี้พอกดคลิกปุ๊บ enter เข้ามามันก็จะกลายเป็น900 กรัมนะคะตรงนี้เราสามารถ copy เขาลงมาได้เลยนะคะมันก็สูตรมันก็จะตามมาพอเราได้แบบนี้แล้วบรรทัดสุดท้ายมันจะเป็นการรวมตัวเลขทั้งหมดนะคะมันก็จะเป็นเครื่องหมาย sum ก็คือมันจะเป็นสูตรกดเท่ากับแล้วก็พิมพ์คำว่า sum จริงๆเดี๋ยวนี้เครื่องมันเหมือนเป็น AI มันจะขึ้นมาให้เลยสมมุติน้ำพิมพ์แค่คำว่าเท่ากับมันก็เข้าใจแล้วนะมันก็ขึ้นมาให้เราเลยอย่างเงี้ยจริงๆเราเลือกไปก่อนได้เลยนะแล้วเราค่อยมาแก้เพราะเวลาเราซ้ำเราจะต้องซ้ำแค่ตั้งแต่บรรทัดสีเหลืองลงมาเท่านั้นเองเราไม่เอาข้างบนละค่ะเพราะว่าไม่งั้นมันจะตัวเลขมันจะซ้ำกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นมาให้แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเลขมานิดนึงนะคะเปลี่ยนว่าตั้งแต่บรรทัดที่5ออกมาเนี่ยแล้วเราก็จะได้ตัวเลขละนี่เห็นไหมนี่เวลาเราอยากดูสูตรแล้วแค่ดับเบิลคลิกไปที่ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาแล้วว่าน้ำหนักของก้อนโดมันก็คือการรวมตั้งแต่เอา 1,000 ลงมาจนถึง inclusion ทั้งหมดนะคะจากเนี่ยลงมาทั้งหมดออกมาเราก็จะรู้น้ำหนักโดแล้วว่าเราจะได้โดออกมา 1,930 กรัมนะคะเนี่ยก็จะใช้เป็นสูตรของเราได้ตลอดนะคะถึงเวลาเราอยากจะเปลี่ยนเพราะเราขึ้นสูตรอย่างนี้เอาไว้เวลาเราอยากจะเปลี่ยนน้ำหนักเราก็แค่กลับมาที่ตัวนี้วันนี้ฉันอยากทำแค่500ใช้แป้ง500ปุ๊บเห็นไหมตัวเลขมันก็เปลี่ยนแล้วทุกตัวมันเปลี่ยนหมดเลยเราไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วพอวันนี้ฉันอยากจะทำ1,500อย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมเราอยากทำ1,500 กรัมปุ๊บทุกครั้งที่เราเปลี่ยนตัวเลขที่น้ำไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้ตัวส่วนผสมอื่นมันก็จะเปลี่ยนตามหมดเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องยุ่งยากลำบากเราทำสูตรไว้ทีเดียวก็คือสามารถใช้ได้ตลอดนะคะแล้วตัวนี้มันง่ายด้วยเวลาทำออกมานะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆที่เราใช้ในการทำขนมปังแต่ละครั้งค่ะ